ีค่ะยายา UK นะคะครัวทำเองกินเองนะคะวันนี้จะมากินหอยใหญ่นิวซีแลนด์นะคะหอยแมงผู้ใหญ่นิวซีแลนด์นะคะเป็นแบบโฟรเซ่นมานะคะนิวซีแลนด์มาสูนะคะนี่นะคะถุงละโลเลยนะคะตัวใหญ่มากค่ะยายก็จะเอาไปนึ่งนะคะไปนึ่งในหวดแบบนี้เลยนะคะมานึ่งกันเลยค่ะก็จะนี่สุกมาแล้วนะคะตัวใหญ่มากเลยค่ะอ้วนมากเลยก็จะเป็นแบบฟรอเซ่นมาแบบนี้นะคะตัวใหญ่มากค่ะนึ่งแบบนี้เลยค่ะกิน 4-5 ตัวให้ตาเหลือกไปเลยจ้ะหอยใหญ่มากอื้อหือพอแล้วค่ะน่าจะกินไม่หมดแล้วค่ะตัวใหญ่เกินค่ะนะคะแล้วก็จะใส่ผักลงไปเลยค่ะโหระพากับใบมะกรูดนะคะเดี๋ยวเราก็ปิดฝานะคะรอให้เขาร้อนนะคะแต่ว่าเขาสุกมาแล้วนะคะแค่เรามาทำให้เขาร้อนนะคะขายจากฟรอเซ่นนะคะก็จะมาตำน้ำจิ้มกันเลยจ้ะไม่ตำวันนี้ยายขี้เกียจยายจะปั่นแล้วนะคะมาเลยค่ะมาเลยจ้าเรามาปั่นน้ำจิ้มของเราเลยค่ะนี่ก็เป็นเครื่องปั่นอเนกประสงค์นะคะปั่นสมูทตี้แล้วก็จะเอามาปั่นน้ำจิ้มไงวันนี้ค่ะนี่นะคะเราก็จะมีพริกกระเทียมนะคะพริกกระเทียมเราจะใส่ลงไปแล้วก็ไปปั่นรวมกันเลยค่ะใส่ให้หมดเลยนะคะพริกกระเทียมผักชีนะคะบีบมะนาวค่ะมะนาวเลยนะคะแล้วเราก็จะใส่น้ำมะนาวลงไปเลยนะคะจ้าแล้วเราก็จะเติมเกลือนะจ๊ะผงปิดชีพนะคะน้ำตาลสารให้ความหวานนะคะไม่อ้วนนะจ๊ะตัวนี้ใส่สาวๆทานได้สบายค่ะแล้วก็น้ำปลานะคะน้ำปลาค่ะเราจะมาทำให้แบบแซ่บๆนะคะแล้วก็จะมาเติมน้ำต้มสุกนะคะลงไปเลยจ้าเครื่องปั่นอเนกประสงค์ของเรานะคะหอยของเราร้อนได้ที่แล้วจ้ะเรามาปิดฝาเตรียมปั่นน้ำจิ้มของเราเลยจ้ะใครสะดวกตำก็ตำนะคะไปเลยจ้ะปั่นไปเลยค่ะปั่นไปเลยค่ะใครไม่สุกเลยค่ะน้ำจิ้มของเราเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะหอยเราสุกได้ที่แล้วนะคะร้อนแล้วนะคะมาเลยค่ะจับใส่จานซัดกันเลยนะจ๊ะนี่นะคะนี่คือหอยของเราที่สุกแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะใหญ่แบบโพดโพนะคะเราไปกินกันเลยนะจ๊ะนี่เลยแซ่บแบบโพดโพนะคะมาจ้ามากินหอยแมงผู้นิวซีแลนด์กับยายานะคะตัวอ้วนๆใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะคะมาจ้าอย่างนี้เลยนะคะอ
น้ำจิ้มแซ่บมากค่ะเผ็ดมากค่ะลมพัดเย็นๆค่ะหลังบ้านค่ะเราจะใช้แบบนี้นะคะหอยกินหอยแบบนี้ค่ะเอาเปลือกหอยแทะเอาทิ่มออกมาสะใจมากค่ะเราจะใช้เปลือกหอยแบบนี้เขาแซะเพราะเขาตัวอ้วนมากเลยค่ะนี่ขนาดแช่แข็งนะคะยังอร่อยมากเลยค่ะดูตัวนะหอยแมงภู่นิวซีแลนด์นะคะใหญ่สุดๆเต็มปากเต็มคำมากค่ะอร่อยค่ะถึงจะเป็นแช่แข็งก็ยังอร่อยมากค่ะเราจะเริ่มเผ็ดแล้วค่ะเราจะมาห่อแบบนี้นะคะอ
เราจะมาห่อแต่ใบผักขมนะคะเผ็ดแล้วค่ะอร่อยมากเลยค่ะตัวสุดท้ายละวันนี้กินเผ็ดสุดๆค่ะมาค่ะหอยใหญ่นิวซีแลนด์ค่ะเผ็ดเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย